โอเคค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาเริ่มถักตัวกระเป๋ากันนะคะก็เริ่มต้นนะคะเราก็จะทำฐานของดอกไม้เหมือนเดิมเลยนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะถักกลีบดอกนะคะธรรมดา2กลีบดอกธรรมดาค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะถักกลีบดอกเพื่อเชื่อมต่อนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะมาเชื่อมต่อกับตัวฐานของกระเป๋านะคะเราจะเริ่มจากฝั่งตรงนี้นะคะวิธีการเชื่อมต่อก็เหมือนเดิมเลยแทงเข็มลงไปตรงกลีบดอกตรงนี้นะคะตรงกลางแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะถักกลีบดอกเพื่อเชื่อมต่อนะคะทั้งหมด1และ2อีก2กลีบดอกนะคะนี่นะคะเราจะเชื่อมต่อตรงนี้นะคะ จากนั้นทำอีก1กลีบดอกนะคะจากนั้นเราจะเชื่อมต่อตรงนี้นะคะกลีบดอกสุดท้ายเราจะถักเป็นกลีบดอกธรรมดาค่ะแล้วก็ตัดไหมได้เลยนี่นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะสำหรับมือใหม่นะคะแนะนำให้ใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กกลีบดอกนี้ไว้นะคะเพื่อกันสับสนนะคะอันนี้ก็จะเป็นกลีบดอกแรกของแถวที่1ของตัวกระเป๋านะคะเดี๋ยวเราไปดูกลีบดอกต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาถักกลีบดอกที่2ตรงนี้นะคะวิธีการเริ่มต้นนะคะเหมือนกันทุกอย่างเลยก็คือเริ่มจากฐานของดอกไม้นะคะ
จากนั้นก็ถักกลีบดอกธรรมดานะคะจำนวน2กลีบดอกจากนั้นนะคะเราจะถักกลีบดอกเพื่อเชื่อมต่อนะคะโดยเราจะเชื่อมต่อจากตรงนี้นะคะแบบนี้หลังจากนั้นนะคะเราก็จะทำเชื่อมต่อนะคะในกลีบดอกถัดไปโดยเราจะเชื่อมต่อตรงนี้นะคะนี่แบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะทำกลีบดอกเพื่อเชื่อมต่ออีก1กลีบดอกนะคะนี่นะคะเราจะแทงลงตรงนี้นะคะต่อไปนะคะเราก็จะทำเชื่อมต่อนะคะอีกกลีบดอกหนึ่งนะคะแล้วก็ตัดไหมนี่นะคะจะสังเกตว่าเราจะเชื่อมต่อกลีบดอกนะคะทั้งหมด4กลีบดอกนะคะ1 2 3และ4นะคะนี่ก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปนะคะในในดอกถัดไปนะคะให้เพื่อนๆจำไว้ทุกครั้งเลยนะคะว่าเราจะเริ่มจากตรงนี้นี่นะคะหลังจากนั้นเราก็จะมาเชื่อมต่อ2 3แล้วก็4ตรงนี้นะคะแต่เดี๋ยวเคเจจะถักให้ดูอีก1ดอกแล้วกันนะคะก็เราก็จะเริ่มต้นตรงดอกตรงนี้นะคะวิธีการเริ่มต้นอย่างที่บอกเลยนะคะก็คือเริ่มต้นเหมือนกันเลยก็คือทำฐานของดอกไม้นะคะหลังจากนั้นทำกลีบดอกธรรมดานะคะ2กลีบดอกต่อไปนะคะเราก็จะถักกลีบดอกเพื่อเชื่อมต่อนะคะจากนั้นนะคะเราจะมาเชื่อมต่อ
ตรงหลักตรงนี้นะคะก็คือให้เพื่อนๆจำง่ายๆเลยนะคะหลังจากที่เราถักดอกตรงนี้เสร็จใช่ไหมคะพอเราจะมาเชื่อมต่อดอกถัดไปให้เพื่อนๆนะคะจำไว้เลยมันจะมี2กลีบดอกแบบนี้นะคะที่ไม่ได้เชื่อมต่อใช่ไหมคะให้เพื่อนๆจับกลีบดอกตรงนี้นะคะนี่กลีบดอกที่2นะคะเพื่อเชื่อมต่อเพราะว่าพอหลังจากเชื่อมต่อเสร็จแล้วเราจะเหลือ1ดอกที่ไม่ได้เชื่อมต่อนะคะนี่ตรงนี้จะเป็นหัวของดอกไม้แบบนี้นะคะเราก็จะมาเชื่อมต่อตรงนี้จากนั้นเราก็จะถักเชื่อมต่อนะคะกลีบดอกเพื่อเชื่อมต่อเราจะเชื่อมต่อตรงนี้นะคะนี่จากนั้นเราก็จะถักกลีบดอกเพื่อเชื่อมต่อนะคะอีก2ครั้งนี่นะคะเราจะเชื่อมต่อตรงนี้กลีบดอกสุดท้ายเราก็จะถักกลีบดอกเพื่อเชื่อมต่อนะคะเราก็จะเชื่อมต่อตรงนี้นี่นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะในกลีบดอกถัดไปนะคะเราจะถักเหมือนกันเลยนะคะเหมือนกับ2กลีบดอกนี้นะคะให้เพื่อนๆจำง่ายๆเลยนะคะ1กลีบดอกนะคะ1ดอกนะคะเราจะเชื่อมต่อทั้งหมด4กลีบดอกนะคะก็คือจะมีเชื่อมต่อ1ตรงนี้นะคะเชื่อมต่อจุดที่1จุดที่2จุดที่3แล้วก็จุดที่4ตรงนี้นะคะหลังจากที่เพื่อนๆเชื่อมต่อเสร็จมันจะได้ครบ6กลีบดอกพอดีนะคะแล้วเพื่อนๆจะเหลือ2กลีบดอกตรงนี้นะคะแล้วก็วิธีการที่จะเริ่มเชื่อมต่อว่าจะเชื่อมต่อจากกลีบดอกไหนให้สังเกตว่ามันจะมี2กลีบดอกตรงนี้ใช่ไหมคะให้เพื่อนๆยึดกลีบดอกฝั่งนี้นะคะฝั่งที่เราจะถักงานบนรอบแบบนี้ก็จุดเชื่อมต่อที่1จุดเชื่อมต่อที่2จุดเชื่อมต่อที่3แล้วก็จุดเชื่อมต่อที่4ถักเสร็จออกมาแล้วจะได้6กลีบดอกนะคะเราจะถักวนรอบแบบนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะโอเคค่ะอันนี้นะคะเราก็มาถึงนี่เหลือดอกสุดท้ายตรงนี้นะคะดอกสุดท้ายตรงนี้นะคะเราจะถักแตกต่างนิดนึงนะคะก็เริ่มต้นเหมือนเดิมเลยนะคะทำฐานของดอกไม้จากนั้นนะคะเราจะถักกลีบดอกธรรมดานะคะ1กลีบดอก จากนั้นนะคะเราจะถักกลีบดอกเพื่อเชื่อมต่อนะคะ
จากนั้นนะคะเราก็จะมาเชื่อมต่อเริ่มจากการเชื่อมต่อเหมือนเดิมเลยนะคะตรงนี้นี่เห็นไหมคะตรงนี้แบบนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะเราจะถักกลีบดอกเพื่อเชื่อมต่อนะคะอีก1 2 3และ4นะคะก็คือเราจะเชื่อมต่อนะคะในดอกนี้นะคะทั้งหมด5ครั้งปกติเราจะเชื่อมต่อแค่4จุดใช่ไหมคะแต่ในดอกสุดท้ายที่เราจะปิดแถวในแถวที่1เราจะมีการเชื่อมต่อทั้งหมด5จุดนะคะอันนี้เราได้จุดที่1แล้วนะคะต่อไปเราจะถักกลีบดอกเพื่อเชื่อมต่อจุดที่2นะคะต่อไปเราก็จะมาเชื่อมต่อตรงนี้นะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาเชื่อมต่อในจุดที่3ก็คือจุดตรงนี้นะคะต่อไปถักกลีบดอกเพื่อเชื่อมต่อจุดที่4นะคะเราก็จะเชื่อมต่อตรงนี้นะคะต่อไปนะคะเราก็จะถักกลีบดอกเพื่อเชื่อมต่อนะคะในจุดที่5จุดที่5ก็จะเป็นจุดตรงนี้นะคะนี่นี่นะคะแถวที่1ของตัวกระเป๋านะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะให้เพื่อนๆเช็คนะคะว่าทุกดอกเนี่ยจะมีการเชื่อมต่อนะคะนี่ทั้งหมด5กลีบดอกแล้วจะเหลือกลีบดอกหนึ่งนะคะที่เราจะไม่เชื่อมต่อนี่นะคะในแต่ละดอกเราก็จะมี1กลีบดอกที่ไม่มีการเชื่อมต่อนี่นะคะ ใน1แถวนะคะเราก็จะมีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ดอกนะคะนี่เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะก็ในแถวที่2กับแถวที่3อะค่ะเราจะถักเหมือนแถวแรกแถวนี้เลยนะคะก็คือวิธีการเริ่มต้นเราก็จะเริ่มต้นจากจุดตรงนี้นะคะแล้วก็เราจะเริ่มต้นโดยการถักฐานของดอกไม้ใช่ไหมคะหลังจากนั้นเราจะถักกลีบดอกธรรมดา2กลีบหลังจากนั้นเราก็จะถักกลีบดอกเพื่อเชื่อมต่อมาเชื่อมต่อตรงนี้นะคะจุดที่1เชื่อมต่อจุดที่2แล้วก็เชื่อมต่อจุดที่3นะคะหลังจากนั้นเราก็จะถักกลีบดอกธรรมดาอีก1กลีบดอกนะคะเพื่อปิดจบดอกไม้ดอกแรกนะคะหลังจากนั้นเราก็จะถักต่อไปวนแบบนี้นะคะถ้าใครไม่เข้าใจนะคะสามารถย้อนกลับไปดูในแถวที่1ได้นะคะเพราะว่าเราจะถักเหมือนกันเลยถ้าให้ KJ สอนในทุกๆแถวแถวที่2กับแถวที่3วิดีโอมันจะยาวมากๆเลยนะคะเพราะว่า KJ คิดว่าวิดีโอเนี้ยมันค่อนข้างที่จะยาวอยู่แล้วถ้าให้สอน
ทุกแถวเลยเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะยาวนะคะก็รบกวนเพื่อนๆนะคะย้อนกลับไปดูวิดีโอในแถวที่1ได้นะคะก็ KJ จะถักเพิ่มอีก2แถวนะคะแถวที่2กับแถวที่3นะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะนี่นะคะหลังจากที่ถักเสร็จแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะความสูงของตัวกระเป๋านะคะจะอยู่ที่ประมาณ20เซนติเมตรนะคะถ้าเพื่อนๆอยากได้ความสูงของกระเป๋านะคะสูงกว่านี้ก็ให้เพิ่มจำนวนแถวนะคะ 1-2 แถวนะคะส่วนความกว้างนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ26เซนติเมตรนะคะประมาณนี้เดี๋ยวยังไงแล้วเราไปดูวิธีการถักตัวสายหูหิ้วกันเลยนะคะโอเคค่ะเริ่มต้นนะคะเราก็จะเริ่มจากด้านข้างตรงนี้นะคะก็ให้เพื่อนๆสังเกตนะคะเราจะถักทั้งหมดนะคะในแถวแรกของสายกระเป๋านะคะหรือว่าตัวหูหิ้วของกระเป๋านะคะแถวแรกเราจะถักทั้งหมด3ดอกนะคะก็คือดอกที่1ดอกที่2แล้วก็ดอกที่3ตรงนี้นะคะก็แนะนำนะคะให้เพื่อนๆใช้ Stitch Marker นะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะมาร์กจุดตรงนี้นะคะ1นะคะแล้วให้เพื่อนๆคลิกกลับมาแล้วก็ใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กจุดตรงนี้ไว้เป็นจุดที่2นี่ก็คืออันนี้จะเป็นขอบเขตของตัวสายกระเป๋านะคะตรงหูจับอะค่ะฝั่งนี้เราก็จะทำเหมือนกันเลยนะคะก็ใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กตรงนี้ไว้นะคะหลังจากนั้นในฝั่งนี้ก็เหมือนกันเลยเราจะมาร์กตรงนี้ไว้นี่นะคะสังเกตว่าเราจะเหลือแค่1กลีบดอกตรงกลางแบบนี้นะคะทั้ง2ฝั่งเลยเดี๋ยวเราไปดูวิธีการถักตัวสายกระเป๋าในแถวแรกกันเลยนะคะโอเคค่ะเริ่มต้นนะคะให้เพื่อนๆเลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะแล้วก็จับกระเป๋าแบบนี้นะคะแล้วก็แบ่งนี่พับแบบนี้นะคะก็คืออันเนี้ยฝั่งเนี้ยเราจะถักตัวสายของกระเป๋านะคะเราจะถักทีละฝั่งนะคะก็คือเราจะเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนนะคะโอเคเริ่มต้นนะคะเราก็จะทำฐานของดอกไม้ก่อนเลยนะคะแบบนี้นะคะจากนั้นนะคะเราจะถักกลีบดอกธรรมดานะคะจำนวน2กลีบดอกค่ะนี่นะคะเราก็ได้2กลีบดอกธรรมดาแบบนี้แล้วนะคะจากนั้นเราจะถักกลีบดอกเพื่อเชื่อมต่อค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาเริ่มจากฝั่งนี้กันก่อนนะคะก็เริ่มต้นนะคะให้เพื่อนๆเอา Stitch Marker ออกแล้วก็แทงเข็มลงไปนะคะตรงหลักตรงกลางของกลีบดอกนะคะแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะถักกลีบดอกเพื่อเชื่อมต่อนะคะอีก2กลีบดอก KJ จะไม่โชว์ให้ดูนะคะก็เราจะตักกลีบดอกเพื่อเชื่อมต่อนะคะอีก2กลีบดอกก็คือเราจะเชื่อมต่อกับตรงนี้1แล้วก็ตรงนี้2
นะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะค่ะนี้หลังจากที่เรานะคะถักกลีบดอกเพื่อเชื่อมต่อนะคะเราก็จะมีทั้งหมด3กลีบดอกที่เชื่อมต่อด้วยกันนะคะก็คือ1 2และ3จากนั้นนะคะเราก็จะถักกลีบดอกธรรมดานะคะ1กลีบดอกแบบนี้นะคะก็ตัดไหมได้เลยค่ะนี่นะคะกลีบดอกที่1เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูกลีบดอกต่อไปกันเลยนะคะโอเคค่ะเรามาเริ่มในกลีบดอกที่2กันเลยนะคะเริ่มต้นเราก็จะทำฐานของกลีบดอกก่อนนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะถักกลีบดอกธรรมดานะคะทั้งหมด2กลีบดอกธรรมดาค่ะอันนี้เราก็ได้กลีบดอกธรรมดาจำนวน2กลีบดอกแล้วนะคะจากนั้นเราจะถักกลีบดอกเพื่อเชื่อมต่อนะคะนี่นะคะหลังจากที่เราได้กลีบดอกเพื่อเชื่อมต่อแล้วนะคะจากนั้นเราก็จะมาเชื่อมต่อกับตรงนี้ค่ะจุดที่1แบบนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะเราจะถักกลีบดอกเพื่อเชื่อมต่อนะคะอีก3กลีบดอกนะคะก็คือจุดที่เชื่อมต่อถัดไปนะคะจุดเชื่อมต่อจุดที่2จุดเชื่อมต่อจุดที่3แล้วก็จุดเชื่อมต่อจุดที่4ตรงนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะนี่นะคะหลังจากที่เราเชื่อมต่อครบทั้ง4จุดแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะก็จะมีกลีบดอกธรรมดา2กลีบดอกเราก็จะมีเป็นจุดที่เชื่อมต่อแบบนี้นะคะทั้งหมด4จุดนะคะ1 2 3 4จุดแบบนี้นะคะจากนั้นเราก็จะตัดไหมได้เลยนี่นะคะกลีบดอกที่2เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปนะคะกลีบดอกสุดท้ายเราจะถักเหมือนกลีบดอกที่2เลยนะคะโดยเราจะมีจุดเชื่อมต่อนะคะทั้งหมด4จุดนะคะก็คือจุดที่1จุดที่2อันนี้ก็คือจะเป็นจุดแรกที่เราจะเชื่อมต่อนะคะก็เริ่มต้นให้เพื่อนๆนะคะอ่าทำฐานของดอกไม้ก่อนหลังจากนั้นถักกลีบดอกธรรมดา2กลีบดอกนะคะหลังจากนั้นถักกลีบดอกเพื่อเชื่อมต่อแล้วเราก็จะมาเชื่อมต่อในจุดที่1ตรงนี้หลังจากนั้นก็จุดที่2จุดที่3และจุดสุดท้ายก็คือจุดที่4ที่มี Stitch Marker อยู่นะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะนี่นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะในแถวแรกของตัวสายกระเป๋าหรือว่าหูจับกระเป๋านะคะต่อไปนะคะในแถวที่2นะคะเราจะถักเหมือนแถวที่1เลยนะคะก็คือเริ่มต้นนะคะสำหรับมือใหม่ให้ใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กตรงนี่นะคะตรงกลีบดอกตรงนี้ไว้นะคะแล้วก็ให้มาร์กอีกจุดหนึ่งนะคะก็คือตรงกลีบดอกตรงนี้
จุดที่2แบบนี้นะคะ แล้วเราจะถักแค่2ดอกตรงนี้นะคะก็คือให้เพื่อนๆนะคะย้อนกลับไปดูในแถวแรกดอกที่1เราจะถักเหมือนกันเลยนะคะกับดอกที่1ตรงนี้นะคะก็คือเราจะสร้างเราจะถักฐานของดอกไม้ก่อนหลังจากนั้นก็ถักกลีบดอกธรรมดา2กลีบดอกแล้วก็ถักกลีบดอกเพื่อเชื่อมต่อแล้วเราจะเชื่อมต่อจุดที่1ตรงนี้หลังจากนั้นจุดที่2แล้วก็จุดที่3นะคะหลังจากที่เราเชื่อมต่อทั้ง3จุดแล้วให้เพื่อนๆนะคะถักกลีบดอกธรรมดาอีก1กลีบดอกเราก็จะได้ทั้งหมด6กลีบดอกในส่วนดอกแรกของแถวที่2นะคะต่อไปในดอกและดอกที่2นะคะเราจะถักเหมือนดอกตรงนี้เลยนะคะก็คือทำเหมือนเดิมก็คือถักฐานของดอกไม้ก่อนหลังจากนั้นถักกลีบดอกธรรมดา2กลีบดอกแล้วก็ถักกลีบดอกเพื่อเชื่อมต่อแล้วเราจะเชื่อมต่อกับกลีบดอกตรงนี้นะคะของดอกแรกจุดที่1หลังจากนั้นเราจะเชื่อมต่อนะคะกับกลีบดอกตรงนี้อีก1จุดที่2หลังจากนั้นจุดที่3ตรงนี้จุดสุดท้ายก็คือจุดที่4ตรงนี้นะคะแล้วก็ตัดไหมนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะถ้าเพื่อนๆงงในสิ่งที่เคเจอธิบายไปให้เพื่อนๆย้อนกลับไปดูในแถวที่1ตั้งแต่เริ่มต้นดอกแรกกับดอกที่2นะคะเพราะว่าเราจะถักเหมือนกันเลยในแถวที่2นะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะนี่นะคะแถวที่2เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะนี่ต่อไปนะคะในแถวที่3จะเป็นแถวสุดท้ายของสายกระเป๋าหรือว่าหูหิ้วของกระเป๋านะคะเราจะถักดอกไม้แค่ดอกเดียวตรงกลางตรงนี้นะคะวิธีการเริ่มต้นนะคะเราก็ถักเหมือนเดิมเลยค่ะก็คือเราจะทำฐานของดอกไม้นะคะจากนั้นนะคะเราจะถักกลีบดอกธรรมดานะคะทั้งหมด2กลีบดอกค่ะนี่นะคะหลังจากที่ได้กลีบดอกธรรมดา2กลีบแล้วนะคะต่อไปเราจะถักกลีบดอกเพื่อเชื่อมต่อค่ะจากนั้นนะคะเราจะเชื่อมต่อนะคะทั้งหมด3จุดนะคะในแถวนี้ก็คือจุดแรกจุดที่1จุดที่2แล้วก็จุดที่3นะคะจากนั้นถักเชื่อมต่ออีก2จุดนะคะนี่นะคะหลังจากที่เราเชื่อมต่อครบ3จุดแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปนะคะเราจะถักกลีบดอกธรรมดานะคะ1กลีบดอกค่ะแล้วก็ตัดไหมได้เลยค่ะน
นี่นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะอีกฝั่งหนึ่งนะคะเราก็จะทำเหมือนกันเลยนะคะกับฝั่งนี้นี่นะคะหลังจากที่เราพับออกมานี่มันก็จะออกมาประมาณนี้เลยนี่แบบนี้นะคะฝั่งนี้นะคะเราจะทำเหมือนกันเลยกับฝั่งนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะหลังจากที่เราถักเสร็จฝั่งนี้แล้วนะคะค่ะนี้หลังจากที่เราถักนะคะเสร็จทั้งสองข้างแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะในดอกไม้ดอกสุดท้ายฝั่งนี้นะคะKJจะตัดปลายไหมให้มันยาวนิดนึงนะคะเพราะว่าเราจะมาเย็บเข้าด้วยกันแบบนี้นะคะก็โดยใช้เข็มเก็บปลายไหมนะคะแล้วก็เย็บเข้าด้วยกันให้มันติดกันแบบนี้นี่นะคะหลังจากที่เย็บเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้นะคะนี่แบบนี้เลยก็เดี๋ยว KJ จะเย็บในส่วนตรงนี้ให้เสร็จนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะนี่นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะอันนี้ไป KJ ไปติดป้ายแฮนด์เมดมานิดหน่อยนะคะแล้วก็ส่วนกระเป๋าด้านในตัวนี้นะคะก็เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ในแอปShopee Lazada ได้ทั่วไปเลยนะคะอันนี้ขนาดที่ KJ ใช้อยู่นะคะจะเป็นขนาด8 คูณ 10 นิ้วนะคะแต่ KJ คิดว่าช่วงตรงนี้ค่ะมันแคบไปนิดนึงก็น่าจะประมาณสัก10 นิ้วประมาณนี้น่าจะโอเคกว่านะคะนี่ประมาณนี้เลยนะคะ